สวัสดีครับกลับสู่เนื้อหาบทที่1ในเรื่องของการสร้าง Impact หรือผลกระทบของงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์โดยเฉพาะในมิติของการใช้ประโยชน์ในเชิง Commercial นะครับประเทศของเรานะครับขับเคลื่อนโดยธุรกิจการที่ธุรกิจไม่มีนวัตกรรมหรือไม่มีองค์ความรู้ใหม่ๆในการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือการบริการจะทำให้การส่งเสริมการใช้ประโยชน์หรือการเติบโตของธุรกิจเนี่ยทำไปได้ยากจากข้อมูลนะครับของการวิเคราะห์ตลาดของต่างประเทศพบว่าในทุกๆวิกฤตการที่บริษัทนะครับมีนวัตกรรมหรือมีองค์ความรู้อยู่ในบริษัทจะทำให้สามารถที่จะก้าวข้ามวิกฤตนะครับได้มากกว่าบริษัทโดยทั่วไปนะครับประมาณ 30%และการก้าวข้ามโดยการใช้นวัตกรรมจะทำให้บริษัทเติบโตอย่างต่อเนื่องฉะนั้นในทุกๆวิกฤตก็จะมีบริษัทที่ล้มหายตายจากไปแต่ถ้าท่านหรือบริษัทของท่านมีนวัตกรรมเป็นฐานในการผลิตก็จะกลายเป็นการพัฒนาบริษัทนะครับผลิตภัณฑ์หรือแม้แต่บริการของบริษัทให้มีศักยภาพในการแข่งขันซึ่งศักยภาพในการแข่งขันนี่แหละครับมาด้วยวิจัยและนวัตกรรมหลายๆมหาวิทยาลัยมีผลงานวิจัยและนวัตกรรมมากมายจะเป็นการทำอย่างไรให้บริษัทสามารถที่จะเข้าถึงเอางานวิจัยหรือนวัตกรรมที่มีการวิจัยหรือพัฒนามาแล้วไปสู่การใช้ประโยชน์สิ่งนี้เป็นกลไกที่ Innovation Driven Enterprise จะต้องเอางานวิจัยนะครับไปสู่การใช้ประโยชน์เบื้องต้นผมขอแยกความต่างระหว่าง SME นะครับหรือบริษัทโดยทั่วไปกับบริษัทฐานนวัตกรรมหรือ Innovation Driven Enterprise กันนะครับ SME โดยส่วนใหญ่ในประเทศนะครับทำหน้าที่ในการซื้อมาขายไปเพื่อสร้างส่วนต่างของรายได้จากผลิตภัณฑ์หรือบริการที่มีกับความพึงพอใจของผู้บริโภคแน่นอนครับเมื่อผลิตภัณฑ์หรือบริการที่ไม่ได้แตกต่างจากผู้อื่นศักยภาพในการขายหรือศักยภาพในการที่จะสร้างกำไรก็จะน้อยลงส่งผลให้การเติบโตก็จะเติบโตได้ระยะหนึ่งแล้วก็จะคงที่ต่อเนื่องไปจนวันหนึ่งที่มีบริษัทอื่นๆมี innovation หรือมีบริการที่ดีกว่าก็จะมาทดแทน margin หรือทดแทนฐานลูกค้าของท่านไปศักยภาพในการแข่งขันของท่านจะลดลงแล้วทำให้บริษัทปิดตัวไปต่างกันที่บริษัทของ Innovation Driven Enterprise หรือธุรกิจฐานนวัตกรรมพูดถึงเรื่องของการ adopt หรือนำเอางานวิจัยผลงานนวัตกรรมจากมหาวิทยาลัยหรือหน่วยงานวิจัยและพัฒนาไปใช้ประโยชน์แน่นอนครับในเบื้องต้นก็จะมีการลงทุนซึ่งในการลงทุนนั้นก็จะมีกลไกที่อาจจะต้องเสียเงินเพิ่มเติมหรืออาจจะไปหยิบยืมกู้หนี้ยืมสินแต่เบื้องต้นเมื่อผลิตภัณฑ์นั้นหลุดออกมาจากการกระบวนการผลิตผ่านมาตรฐานสามารถที่จะขายในตลาดได้ท่านจะมีศักยภาพในการแข่งขันมากขึ้นเมื่อท่านมีศักยภาพในการแข่งขันมากขึ้นนั้นคือ New Growth Engine ของบริษัทที่จะสร้างแต้มต่อหรือความได้เปรียบเชิงการแข่งขันและนำมาสู่กำไรที่มากขึ้นครับฉะนั้นตรงนี้จึงเป็นเหตุผลที่สำคัญที่จะต้องเอางานวิจัยไปสู่การใช้ประโยชน์ให้มากขึ้นโดยการเปลี่ยนแปลงองค์ความรู้หรือทรัพย์สินทางปัญญาโดยเฉพาะในมิติที่มีอยู่ในมหาวิทยาลัยเอางานวิจัยจากหิ้งไปสู่ห้างมากขึ้นและกลไก RDI Manager นี้แหละครับจะเป็นกลไกที่สำคัญในการที่จะแปลงองค์ความรู้จากที่มหาวิทยาลัยมีผู้เชี่ยวชาญรวมถึงการวิเคราะห์ทดสอบที่ได้มาตรฐานแปลงสิ่งเหล่านี้มาทำงานกับผู้ประกอบการฐานนวัตกรรมหรือ Innovation Driven Enterprise ผ่านกลไกสนับสนุนทั้งของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็กลไกการสนับสนุนจากภาครัฐเช่นทุนต่างๆจากหน่วยงานต่างๆในการพูดถึง RDI Manager ในครั้งนี้ก็จะมาเรียน Mechanism ตรงนี้แหละครับเพื่อสร้างการเติบโตความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจแล้วก็เปลี่ยนคุณค่าเป็นมูลค่าสร้างงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์ครับขอบคุณครับWe'll be right back.